วันที่3ของการเดินทางในทริปนี้ออกเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT ไปลงที่สถานีวัดมังกรเพื่อเที่ยวชมถ่ายภาพแนวสตรีท